เข้าสู่ Talk Sense by Or Diary นะคะวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ที่ทุกคนเรียกร้องกันมากจริงๆคือทำไปแล้วใช่แต่ว่าทุกคนบอกว่าอยากให้อธิบายอีกรอบค่ะอยากให้แบบอัปเดตตอนนี้นะก็คือเรื่องไหว้เจ้าที่แต่ก่อนเราจะไปลงรายละเอียดเนี่ยเราคุยกันก่อนว่าเจ้าที่คืออะไรแล้วทำไมต้องไหว้เขาก็คือต้องบอกงี้ว่าโดยปกติคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดนะคะส่วนใหญ่ชอบมีความคิดว่าเจ้าที่คือคนที่อยู่มาก่อนแล้วก็ดูแลเราจะกันไม่ให้ผีตัวอื่นเข้าบ้านนะคะอย่างกันเนี้ยกันก็ต้องบอกว่าเรามีความรู้สึกเลยว่าเจ้าที่คือเทพที่อยู่มาก่อนดูแลคนในบ้านเอาใจใส่ช่วยเหลือคนในบ้านถ้าแล้วก็กันไม่ให้มีสิ่งไม่ดีเข้ามาไม่ให้ปีศาจหรืออะไรสิ่งชั่วร้ายเข้าบ้านซึ่งบอกได้เลยว่าความคิดทั้งหมดเนี้ยคือผิดหมดเลยเพราะว่าหนึ่งเจ้าที่ไม่มีศักดิ์และสิทธิ์ในการห้ามดวงวิญญาณอื่นเข้าบ้านนะคะเจ้าที่ทำได้อย่างเดียวคืออาศัยอยู่ที่นั่นดูแลถ้ามีการทำถูกต้องคือผูกพันกับคนในบ้านด้วยบุญกุศลที่ทำมาเขามันไม่มีคำว่าบังเอิญที่เราจะไม่มาเจอกันถ้าเราไม่มีกรรมผูกพันดังนั้นหมายความว่าถ้าเรามีบุญกรรมมาอยู่กับเขาแล้วเนี่ยเขามีสิทธิ์ช่วยเราแต่เขาต้องช่วยด้วยความรู้สึกอยากช่วยของเขาเองไม่เกี่ยวกับว่าเราไปร้องขอนึกออกใช่ไหมดังนั้นเนี่ยอีกกรณีหนึ่งคือเวลาหลายๆคนชอบถามว่าเอาเจ้าที่ไม่กันผีข้างนอกหรอคะเขาไม่มีสิทธิ์นะคะเขาไม่มีอำนาจแล้วเขาก็ไม่ได้มีพลังขนาดนั้นนะคะดังนั้นก็พยายามทำความเข้าใจใหม่ทีนี้เวลาเราไหว้เจ้าที่เราไหว้เพื่ออะไรใช่ไหว้ทำไมก็พูดง่ายๆมันก็เหมือนมาม่ามีผู้ใหญ่อยู่ในบ้านมาก็ดูแลมาม่านั่งสมาธิให้ทุกวันอย่างสมมุติเรานั่งสมาธิเราก็อุทิศให้เขาด้วยอย่างเงี้ยเราจะทำได้นะคะแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันจะคนละแบบมีหลายคนชอบถามมาว่าอย่างสมมติมาม่าตายก็ทำบุญใส่บาตรให้มาม่าได้ไหมตอบได้เลยว่าทำให้อ๋อกินได้แต่บุญของกัสเอามาให้อ๋อไม่ได้ถามว่าแล้วทำไมเจ้าที่ได้ก็คือเพราะว่าอย่างที่อ๋อบอกคือคำว่าบังเอิญไม่มีนะคะเขามีดวงที่มีบุญล้อของกรรมที่มาอยู่ด้วยกันดังนั้นเรามีสิทธิ์แต่ว่าอย่างอ๋อเนี้ยถ้าอ๋อตายแล้วแสดงว่าสายสัมพันธ์ของอ๋อกับกัสในชาตินี้สิ้นสุดแล้วพอสิ้นสุดแล้วเนี่ยไปทำให้กันอ๋อก็จะมาทำให้อ๋อไม่ได้แต่เจ้าที่เนี่ยคืออยู่กับการ์ดบ้านนี้ของการ์ดก็ต้องอยู่ทั้งชีวิตอันนี้คือทำให้ได้อันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะคะทีนี้ไม่ใช่ว่านึกอยากจะทำก็ทำใช่นึกอยากจะอะไรก็ทำคือเคยเจอแบบนี้ไปดูฮวงจุ้ยแล้วมีคนพูดว่าบ้านหลังนี้เจ้าที่เป็นอิสลามกูอยากรู้ว่ามึงรู้ได้ยังไงคืออยากพูดมากต้องบอกว่าในหลักของความเป็นจริงแล้วอ่ะเมื่อตายเป็นผีไม่มีศาสนานะคะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือคุณต้องเข้าใจเขาคุณต้องเรียนรู้เขาคุณต้องรู้ว่าเขาเป็นผู้หญิงผู้ชายอาหารกินยังไงอะไรยังไงซึ่งคนโบราณเขาเก่งมากนะคะเขารวบรวมสถิติแล้วเขาก็ทำออกมาเป็นการคำนวณก่อนอื่นเลยถ้าคุณจะไหว้เจ้าที่สิ่งแรกที่คุณต้องมีคือคุณต้องรู้บ้านเลขที่คุณก่อนไม่ว่าจะเป็นบ้านเลขที่นะคะเลขคอนโดหรือว่าเลขตึกที่คุณอยู่นะคะถ้าสมมติว่าคุณเป็นผู้เช่าคุณก็ไปขอดูได้นะคะแล้วก็ไม่ต้องสร้างศาลพระภูมิถึงจะไหว้ได้ไม่จำเป็นเลยคือวางตรงไหนก็ได้แต่บอกเขาว่าวันนี้ฉันจะไหว้คุณฉันจะให้คุณเท่านั้นนะคะแต่ว่าดีที่สุดคืออย่ามีอะไรบังหัวที่บอกไม่มีอะไรบังหัวเพราะว่ามันจะไม่กั้นธาตุของคุณที่เชื่อมต่อกับเขายกตัวอย่างนะคะถ้าสมมติว่าคุณอยากคำนวณบ้านเลขที่เดี๋ยวกันเริ่มจากบ้านเดี่ยวก่อนเอาแบบยังไม่ต้องมีทับไม่ต้องมีขีดนะเดี๋ยวเราอธิบายเพิ่มก็คือสมมติบ้านเลขที่581นะคะคุณก็เอาเลข5บวกเลข8บวกเลข1คำตอบมันจะออกมา14ทีนี้พอเป็นเลข14แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะว่ายังไง14คุณต้องเอา2หลักสุดท้ายมาบวกกันให้เหลือตัวเดียวก็คือเอาเลข4บวกเลข1เป็น5ทีนี้เวลามีทับเนี่ยสมมติ581ทับ1ได้14ถูกแล้วใช่ไหมคะผลรวมเป็น5ทับ1ก็กลายเป็นผลรวมเป็น6ทับ2ก็ผลรวมกลายเป็น7อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันจะมีอีกอันนึงที่หลายๆคนจะงงก็คือบ้านที่เชื่อมต่อกันค่ะก็คือถ้าบ้านสมมุติบ้านเลขที่12/1กับ12/2ต้องเชื่อมทุกชั้นนะต้องเชื่อมต่อกันทั้งกลายเป็นบ้านหลังเดียวทุกชั้นกลายเป็นบ้านหลังเดียวเลยถึงจะเอามาบวกรวมกันได้แต่ถ้าเชื่อมแค่ชั้น1ชั้น2ชั้น3ไม่เชื่อมอันนี้ต้องแยกคือต้องบอกว่าบ้านแต่ละหลังจะมีกฎที่เจ้าที่เขาจะต้องทำกับเรายกตัวอย่างเช่นอยู่บ้านหลังนี้มีโรคส่วนตัวสูงเพราะคนในบ้านมีโรคส่วนตัวสูงเจ้าที่ก็ต้องทำอย่างนั้นกับเราเพราะมันเป็นกฎของธรรมชาติแต่พอไปอยู่อีกหลังหนึ่งเจ้าที่ต้องยุ่งชีวิตเราเขาก็จะมายุ่งกับชีวิตเราแล้วเราก็จะไปยุ่งกับชีวิตคนอื่นไม่ใช่ว่าเจ้าที่เหมือนกับมีประชากรบนโลก
บ้านอยู่พันล้านก็มีเจ้าที่พันล้านตน ไม่บอกได้เลยว่าเจ้าที่อาจจะเป็นคนเดิมแต่เขา acting แต่ละบ้าน ต่างกัน ไม่เหมือนกันเหมือนเวลาเราขับรถอ่ะเรามีรถ6คันไม่ได้หมายความว่าเราจะขับแบบเดิมทุกคันไม่ใช่นะคะ มาต่อไปคอนโดคอนโดเนี่ยจะยากนิดนึงเพราะว่าคอนโดเนี่ยจะมีเลขตึกแล้วก็มีเลขห้องนะคะสมมุติคอนโดตึก3ห้องเลขที่ 203ทุกคนก็จะว่าต้องเอาเลข3บวก203ไปเลยหรือเปล่าคำตอบคือก็คือต้องบอกว่าไม่ได้คอนโดส่วนใหญ่ค่ะมันจะเป็น203ทับแล้วก็เลขห้อง175เนี่ยคือเลขห้องใช่เราจะคำนวณแค่203ก็คือคำนวณเลขตึกแต่ถ้าเป็นต่างประเทศต้องดูเพราะว่าบางอย่างไม่ใช่อย่างอังกฤษเงี้ยต่อให้บ้านข้างหน้ากับบ้านข้างหลังมันเยอะมากที่สิงคโปร์ก็ไม่เหมือนดังนั้นอันนี้ก็คือจะเป็นรายละเอียดดีเทลซึ่งจริงๆคือต้องเรียนนะคะแต่ว่าเนี่ยเราเอามาให้แค่เป็น general ก่อนนะคะทีนี้ก็ต่อให้ไม่ใช้ทูบไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าจะใช้ทูบก็ได้เพียงแต่ต้องใช้จำนวนที่การบอกถ้าสมมติว่าเลขคำนวณออกมาได้1หรือ9ไม่ใช่19นะได้1หรือ9นะคะให้คุณใช้ทูบจำนวน10ดอกค่ะก็คือทูบ10ดอกปักนะคะแล้วก็อาหารที่ไหว้ก็ต้องเป็นอาหารพื้นเมืองอาหารพื้นเมืองก็คือขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่เมืองไหนสมมติคุณอยู่เหนืออาหารก็อีกแบบนึงคุณอยู่ใต้ก็อาหารก็อีกแบบนึงขึ้นอยู่กับพื้นถิ่นของคุณที่คุณอาศัยอยู่หรือพี่อ๋อเป็นคนไทยไปอยู่อังกฤษพี่อ๋อเป็นคนไทยพี่อ๋อไปกินอาหารไทยไม่ได้มันต้องเป็นพื้นเมืองของบ้านนั้นๆเป็นพื้นเมืองของผีเขาอะต้องบอกอย่างนี้ว่าพอตก1หรือ9นะคะเจ้าที่นะคะก็จะมีนิสัยเหมือนคนในบ้านก็คือจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงไม่ชอบให้คนบังคับนะคะแล้วก็จะอินใช่แต่เวลาอินกับเรื่องชาวบ้านก็อินเลยนะคะอันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้เขาเรียกว่ามีสแตนดาร์ดพื้นฐานนิสัยที่ใกล้เคียงกันคนในบ้านต่อให้เกิดต่างกันต่างวันกันถ้าอยู่บ้านหลังเดียวกันก็จะมีคอมมอนที่เหมือนกันต่อไปถ้าผลรวมได้2นะคะให้ไหว้ธูปทั้งหมด8ดอกค่ะส่วนอาหารก็เป็นอาหารรสจัดเคียงอาหารเครื่องรสจัดอย่างเงี้ยอย่างแบบอาหารที่เอาไว้กินกับเหล้าอ่ะพูดนี้แกล้มกุ้งแช่น้ำปลาคือลาบคั่วอะไรที่แบบอาหารที่กินกับเหล้ากงเหล้าอ่ะอาหารที่แบบมันไม่ใช่อาหารที่กินจนอิ่มแต่มันเป็นอาหารที่กินแล้วเพลินกินไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่บ้านนี้นะคะก็จะเป็นคนประเภทต้องพูดว่าเป็นคนพูดตรงนะคะแล้วเผลอๆในหลายๆคนจะมีความรู้สึกว่าคนบ้านนี้ปากเสียแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นคนที่มีแนวคิดที่ว่าผิดกับถูกแบบชัดเจนไม่มีตรงกลางนะคะหาตรงกลางไม่มีอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะมาต่อค่ะผลรวมได้3นะคะให้คุณไหว้ธูปทั้งหมด6ดอกค่ะแล้วก็อาหารที่ไหว้เนี่ยเอาเป็นอาหารที่แบบอยู่ในเทรนด์อาหารไฮโซอาหารที่กินแล้วดูดีไม่สนรสชาตินะคะสนดูดีต่อให้เป็นอาหารเดียวกันแต่ต้องมีคลาสอย่างเช่นแฮมเบอร์เกอร์ถ้าคุณไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์เซเว่นกับแฮมเบอร์เกอร์ร้านมิชลินสตาร์เนี่ยมันก็ต่างกันแล้วนะใช่คุณต้องเอาส่วนความดูดีนะคะแล้วคนในบ้านหลังนี้ค่ะจะเป็นพวกที่รักหน้ารักตาตัวเองนะคะแล้วก็จะเป็นพวกประเภทกระเป๋าแฟบไม่ว่าหน้าต้องห้ามแฟบใช่แล้วก็เป็นคนประเภทที่แบบจะพูดอะไรหรือจะทำอะไรก็คือต้องคิดสักนิดนึงเพราะว่าเขาจะไม่ได้บอกคุณทั้งหมดนะคะต่อไปนะคะถ้าผลบวกนะคะรวมกันได้4หรือว่า7นะคะไม่ว่าจะเป็น4หรือ7เนี่ยให้ใช้ทูบทั้งหมด15ดอกค่ะแล้วก็อาหารที่ไหว้เนี่ยเป็นอาหารแบบกระจุกกระจิกอาหารแบบอาหารลดน้ำหนักลดน้ำหนักอ่ะอาหารแต่จริงๆคนตกบ้านนี้ดีอย่างก็คือใช้น้ำหอมใช้ดอกไม้หอมได้แบบอะไรมะลิอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่จะบอกว่าแนะนำอย่างหนึ่งคือไม่ว่าจะตกอะไรนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในอนาคตอ่ะเราจะทำน้ำหอมออกมาหนูสามารถทำเหมือนที่พี่ออฟทำในวังอ่ะคือเวลาเราไปไหว้ที่ไหนอะลูกแล้วก็ใช้เทพเขาจะชอบความหอมทีนี้เราอ่ะจะคำนวณให้อยู่แล้วคุณจะรู้เลยว่าน้ำหอมอันเนี้ยใช้ที่บ้านคุณนึกออกปะต้องฉีดอันนี้แล้วเทพจะมาหรืออย่างเราบอกว่าวันนี้เทพของเราเป็นอะไรเราก็ฉีดน้ำหอมอันนี้ก็ได้เหมือนกันคือจริงๆแล้วของหอมอะค่ะมันไม่ใช่ว่าใช้อะไรก็ได้นะคะเหมือนอย่างที่กัดพูดเมื่อกี้เจ้าที่บ้านเนี้ยเขาชอบแค่ดอกมะลิหรือดอกไม้หอมเย็นๆอยู่ๆคุณไปเอาลิลลี่คุณไปเอาอะไรอย่างเงี้ยกระดังงาเขาก็ไม่ชอบนะคะดังนั้นเนี่ยก็เราสามารถไหว้ของหอมได้แต่ก็ต้องดูด้วยว่าเจ้าที่ชอบหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องระวังที่บ้านนี้จะนิสัยประมาณไหนคะเรื่องของชาวบ้านคือเรื่องของกูปัญหาของเขาคือปัญหาของเราใช่ก็คือจะแบบว่าเป็นห่วงเป็นใยชาวบ้านไปทั่วอะไรอย่างนี้นะคะต่อไปนะคะถ้าผลรวมตก5ค่ะให้ใช้ทูบทั้งหมด17ดอกนะคะแล้วก็อาหารที่ไหว้ส่วนมากเนี่ยเป็นสีเขียวนะคะไม่ว่าจะเป็นองุ่นหรือผักอะไรพวกนี้ค่ะก็คือเน้นสีเขียวนะคะแล้วก็ไหว้
แล้วก็ต้องบอกว่าบ้านเนี้ยค่ะจะค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงนะคะแต่ว่าเขาจะมีเพื่อนมาเป็นบางครั้งบางคราวแต่จริงๆแล้วเป็นคนมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงมากแล้วก็เป็นคนพูดตรงมาก ใช่ นะคะแล้วจะทำอะไรเนี่ยเขาต้องดูก่อนว่าทำแล้วได้อะไรนะคะ ต่อไปนะคะถ้าผลรวมได้ 6 ค่ะ ให้ใช้ทูบทั้งหมด 21 ดอกเลยนะคะก็คือเยอะที่สุดเลยบ้านนี้สนใจแต่รสชาติไม่สนใจภาพลักษณ์ใช่ต้องอร่อยเท่านั้นถ้าไม่อร่อยเขาไม่กินขอเป็นร้านข้างทางแต่แบบถ้าเจ้านี้เด็ดอร่อยมากก็กินนะคะรับรองว่าเจ้าที่จะรักคุณนะคะนิสัยก็คือคนบ้านนี้จะเป็นคนง่ายๆสบายๆนะคะแล้วก็เป็นพวกประเภทออกแนวรักสบายนะคะแล้วก็ทำอะไรตามใจตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะตัวบ้านสุดท้ายแล้วค่ะถ้าสมมุติว่าผลรวมกันนะคะได้8นะคะให้คุณไหว้ทูบทั้งหมด19 ดอกนะคะแล้วก็อาหารที่ไหว้เนี่ยขอเป็นอาหารเจอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีเนื้อสัตว์นะคะก็คือผักผลไม้ก็ต้องบอกว่าคนบ้านนี้นะคะถ้าเขาดีคือดีใจหายแต่ถ้าเขาดื้อเนี่ยอยากจะเอาอะไรเคลื่องหัวเพราะว่าจริงๆแล้วคนบ้านนี้จะค่อนข้างดื้อนะคะแล้วก็เป็นพวกประเภทดื้อตาใสคือแบบว่าไม่เถียงไม่อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะดื้อมากนะคะแล้วก็จะมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะแต่ข้อดีก็คือจะเป็นคนมีน้ำใจนะคะอันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้ทีนี้ก็ต้องบอกว่าเวลาเราไหว้เจ้าที่นะคะอย่างที่บอกนะคะอย่าไปคาดหวังว่าเราอยากได้อะไรจากเขาให้เขาก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาให้เราดูแลเขาดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาจะกลับมาช่วยเราเองค่ะเราจะดีชีวิตเราจะง่ายแล้วก็ดีขึ้นเลยโดยไม่ต้องร้องขอด้วยค่ะเขาทำให้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวมีคนถามว่าเราไหว้เวลาไหนจริงๆแล้วถ้าคนที่ซื้อปฏิทินของเราเนี่ยเรามีเวลาให้แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีปฏิทินนะคะก็เน้นช่วงเช้าก็ได้เนาะใช่เน้นช่วงเช้าไม่เนาะเอาเป็นอีกเทปหนึ่งไหมเอาจะสอนเวลาเลยเหรอก็ให้กัดบอกเวลาไงว่าใครอยากไหว้เวลาไหนสักนิดนึงนะถ้าสมมติว่าใครอยากรู้เวลาก็คอมเมนต์มาแล้วกันถ้าสมมติว่าเกินสัก50 คอมเมนต์เราอาจจะทำให้เลยขอซาวเสียงก่อนนะคะแต่ต้องบอกว่าเทปนั้นอะจะใช้ได้แค่ปีเดียวนะคะเพราะเลิกด้วยแต่เจ้าที่แต่ละคนเนี่ยแต่ละปีไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าทุกคนเทปนี้น่าจะออนเร็วๆนี้แหละก็เดี๋ยวเราจะให้ครึ่งปีหลังเพราะว่ายังเหลือเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะใครที่ติดตามทาง YouTube นะคะแต่ไม่เคยติดตามพวกเรานะคะทาง Facebook ก็สามารถไปกดติดตามได้นะคะ Talk Sense by or Diary ค่ะพวกเราก็จะมีไลฟ์นะคะมีพูดคุยแล้วมีรายการอื่นๆให้ดูมีสวมีอะไรด้วยนะคะแล้วก็ต้องบอกนี้ว่ายังไงฝากนะคะถ้าคราวนี้ใครอยากได้ว่าไหว้เจ้าที่กี่โมงเลิกอะไรต้องตาม YouTube นะคะเพราะเราจะไม่โพสต์ใน Facebook โอเคค่ะ